เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้องมันเป็นวิธีการในการพูดว่าเฮ้ยนี่เป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลูกแมวพวกมันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้พบคุณและมันหวังว่าจะได้รับความสนใจจากการดูแลจากคุณและแน่นอนเกาท้องให้มันอย่างอ่อนโยนการสร้างความเป็นมิตรอย่างสวัสดีมนุษย์ไม่ใช่ข้อความเดียวที่แมวสื่อสารเมื่อมันโชว์ท้องเล็กๆให้เห็นถึงความน่ารักของมันการโชว์ท้องทำให้แมวอยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงที่สุดนั่นหมายความว่าหากพวกมันนอนหงายขณะที่พวกมันอยู่ข้างๆคุณถือเป็นการแสดงความเชื่อมั่นอย่างเต็